สวัสดีครับก็ถึงแล้วนะครับน้ำตกเอราวัณที่จอดรถกว้างมากจอดได้หลายร้อยคันเลยอากาศดีมากครับวันนี้เย้มาผู้ใหญ่30 บาทย่างไปหรือมั้งโอ้รถคันนี้ไหมบรรยากาศดีแล้วนั่งรถไหมนั่งรถ30 บาทอุทยานแห่งชาติเอราวัณมาดูแผนที่อุทยานมีถ้ำเลยถ้ำพระธาตุโอ้ถ้ำกระไรหรือเปล่าชั้น1 500 เมตรชั้น2 600 เมตรชั้น3 700 เมตรชั้น4 1,050 เมตรชั้น5 1,550 เมตรชั้น6 1,750ชั้น7ก็2,000ธรรมชาติล้วนๆคุณยอดมันก็บ่ไก่เด้สันเจ็ด2 ยูโรครับเดี๋ยวถึงแล้วครับชั้น 1สวยงามแต่ฝนตกใหม่น้ำจะไม่ใสเท่าไหร่ร้านค้าขายของกินขายน้ำครับฮะน่าเล่นไหมทำไมคันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เลยดิสายมาคนเริ่มเยอะมีที่ไหนเลยไปเดินชั้น 4 ชั้น 5ลงพลังกระไรนั่งฟิงนี่นะครับชั้น 2ชั้น 2ก็สวยนะชั้น 2นี่ก็สวยมากแล้ว
ถึงแล้วชั้น2น่ามันพักผ่อนได้คนเยอะโอ้มีปลาด้วยปลาปกไปครับมุ่งหน้าอยู่ชั้น3ถึงแล้วมันจะมีทางแยกชั้น3ชั้น4อ๋อนี่เหรอชั้น3อู้ชั้น3นี่ก็ชั้น3ครับถึงแล้วประมาณชั้น4นี่ก็วิวประมาณชั้น4ครับบอกเลยว่าเหนื่อยแค่ชั้น4เนี่ยก็เหนื่อยแล้วใครจะมาก็เตรียมร่างกายพร้อมถึงแล้วครับนี่น่าจะชั้น4นะตรงนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่มีลิงด้วย
ไปชั้น5ชั้น4ชั้น5เลยไกลกันมากถึงแล้วครับชั้น5เลือดตาแทบกระเด็น บอกเลยว่าเหนื่อยมากชั้น5สวยมากเลยครับไม่ไปถึงชั้นที่7นะครับชั้น5สวยจริงๆไปดูชั้นที่6ระหว่างทางไปชั้นที่6ไปมาหน้าฝนก็ระวังการเดินนิดนึงครับมันจะลื่นผมก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่จะมาเที่ยวแบบแต่นั้นต้องไปให้สุดอ่ะถ้ามาไม่สุดมันก็เหมือนไม่มาใกล้แล้วใกล้ชั้น6แล้วระหว่างทางก็สวยมากเลยนี่ทางจะไปชั้น6ไป7ไปทางนู้น6ไปทางนี้ไป6ก่อนต้องลุยนี่แหละนี่เลยชั้น6สวยมากงามมิลิพูดลองแล้วแบบเดินยากมากเลยเราจะมาถึงชั้น6รวมหน้าฝนด้วยนะโอ้แต่สวยมากเลยนี่ครับ
ผมบอกว่าลำบากมากต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะแบบถือโทรศัพท์ด้วยเสี่ยงถ้าลื่นล้มก็จบเดี๋ยวรุ่นใหม่มาน่าจะแบบกันน้ำด้วยยิ่งสูงยิ่งแบบท้าทายครับดูระหว่างทางไปชั้น7สวยมากเลยน่าจะเดินลัดมาตรงนี้นะเมื่อกี้มีลงอ้อมไปแต่ก้อนหินเกาะรองเท้ามากเลยก้อนหินไม่ลื่นเท่าไหร่ทางไปชั้น7นะครับใกล้ถึงน่าจะใกล้ถึงแล้วถึงแล้วชั้น7สวยมากคนก็เยอะนี่นี่เลยชั้น7ถึงแล้วชั้น7สวยมากแต่ตอนนี้ฝนตกนะครับขอหลบฝนหน่อยโหเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปแล้วเนี่ยฝนตกว่ะลง
ชั้น 6แล้วอ่ะโอ้ยฝนแต่ถ้าฝนตกก็จะลื่นนิดนึงครับต้องเดินระวังนะดูครับดูทางดอกยางต้องดีมาก ชั้น 4แล้วตอนลงไม่เท่าตอนขึ้นเท่าไหร่อันนี้ก็ตามสาวฝรั่งไปฝรั่งเยอะมากมุ่งหน้าลงยังอยู่ท่านเจ็ดเป็นยังที่ลงเลย